กลางดึกของเดือนสิงหาคมปี 1984 ณ พื้นที่ชนบทอันห่างไกลในทวีปแอฟริกาเสียงคำรามลึกลับได้ดังขึ้นจากทะเลสาบโมโนอูลก่อนที่หมอกขาวปริศนาจะพวยพุ่งออกจากพื้นน้ำและแผ่ปกคลุมไปตามพื้นถนนเช้าวันรุ่งขึ้นผู้คนที่เดินทางผ่านม่านหมอกนั้นต่างล้มลงหายใจไม่ออกและเสียชีวิตในทันทีนี่คือการสังหารหมู่ที่ไร้ร่องรอยฆ่าชีวิตผู้คนไปมากมายราวกับมีบางสิ่งผุดขึ้นมาจากใต้น้ำเรื่องราวนี้ท้าทายทั้งตำนานคำสาปของชาวพื้นเมืองและความเชื่อเรื่องภูเขาไฟที่สงบนิ่งเพื่อเปิดเผยความจริงอันน่าสะพรึงกลัวเกี่ยวกับก๊าซพิษที่ถูกกักเก็บไว้ใต้ทะเลสาบซึ่งในเวลาต่อมาได้สังหารผู้คนไปอีกนับพันชีวิตอะไรคือก๊าซสังหารที่มองไม่เห็นนี้และนักวิทยาศาสตร์ค้นพบระเบิดเวลาธรรมชาติที่รอวันปะทุได้อย่างไรติดตามทั้งหมดได้ในทะเลสาบเพชฌฆาตแห่งแคเมรูนความลับมรณะใต้ผืนน้ำหลายคนอาจเข้าใจว่าอาหารเสริมควรจะเห็นผลเร็วเหมือนกาแฟที่เมื่อดื่มแล้วทำให้ตื่นตัวแต่ความจริงร่างกายต้องใช้เวลา 1-6 เดือนในการสะสมสาร DHA และ EPA เพื่อการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนต่อสมองและอารมณ์การเลือกผลิตภัณฑ์คุณภาพสูงจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งผมจึงเลือก Clarity Omega 3 Norway Ultra Astaxanthin และนี่เป็นคำตอบสำหรับผู้ที่มองหาน้ำมันปลาเกรดพรีเมียมคลิกลิงก์ใต้คลิปเพื่อสั่งซื้อหรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยครับเรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในวันที่ 15 สิงหาคม ปี 1984 ณ ทะเลสาบโมโนอูลทะเลสาบปล่องภูเขาไฟในพื้นที่ชนบทของประเทศแคเมรูนในคืนแห่งโศกนาฏกรรมชาวบ้านได้ยินเสียงดังสนั่นก่อนจะพบเห็นเมฆหมอกสีขาวลึกลับพวยพุ่งขึ้นจากทะเลสาบแล้วแผ่ไหลปกคลุมถนนทางทิศตะวันออกรุ่งเช้าวันต่อมาม่านหมอกนั้นยังคงอยู่ผู้คนที่สัญจรผ่านไปมาส่วนใหญ่ประหลาดใจกับหมอกที่ไม่เคยเกิดขึ้นแต่ก็คิดว่าเป็นเพียงหมอกยามเช้าและทันทีที่พวกเขาเดินหรือบางคนขับรถผ่านเข้าไปในม่านหมอกนั้นก็ไม่สามารถหายใจได้บางคนเสียชีวิตขณะเดินบางคนสิ้นใจในรถยนต์หรือฟุบอยู่บนรถจักรยานยนต์ทุกคนเสียชีวิตภายในเวลาไม่กี่นาทีเหตุการณ์ครั้งนี้ฆ่าชีวิตผู้เคราะห์ร้ายไป37รายก่อนที่ลมจะพัดพาเมฆมรณะสลายไปในเวลาประมาณ 10:30 นาทีผู้ที่มาถึงที่เกิดเหตุในภายหลังได้พบเพียงภาพศพผู้คนและปศุสัตว์กระจัดกระจายไปทั่วบริเวณทิ้งไว้เพียงปริศนาที่น่าหวาดหวั่นว่าอะไรคือกลไกการสังหารอันเงียบงันนี้หลังเกิดเหตุไม่มีใครสามารถให้คำอธิบายที่สมเหตุสมผลได้ในทันทีความสับสนและความหวาดกลัวจึงนำไปสู่การคาดเดาในหลากหลายรูปแบบชาวบ้านบางส่วนเชื่อว่าทะเลสาบแห่งนี้ต้องคำสาปและมีวิญญาณชั่วร้ายปรากฏตัวขึ้นมาสังหารผู้คนความเชื่อนี้สอดคล้องกับตำนานท้องถิ่นที่มองว่าทะเลสาบเป็นที่อยู่ของวิญญาณบรรพบุรุษซึ่งบางครั้งอาจนำมาซึ่งความตายในขณะเดียวกันภาครัฐของแคเมรูนกลับตั้งสมมติฐานว่านี่อาจเป็นการโจมตีด้วยอาวุธเคมีโดยกลุ่มก่อการร้ายอย่างไรก็ตามนักวิเคราะห์มองว่าสมมติฐานนี้ไม่สมเหตุสมผลเพราะเป็นเรื่องที่ยากที่กลุ่มกบฏจะครอบครองอาวุธเคมีได้และหากมีจริงเหตุใดจึงเลือกโจมตีถนนในชนบทห่างไกลแทนที่จะเป็นเป้าหมายที่มีมูลค่าสูงกว่าที่สำคัญคือไม่มีกลุ่มใดออกมาอ้างความรับผิดชอบทำให้การค้นหาคำอธิบายต้องเบนเข็มไปที่สาเหตุทางธรรมชาติแทนการสืบสวนสาเหตุทางธรรมชาติมุ่งเป้าไปที่แนวแคเมรูนหรือแคเมรูนไลน์ซึ่งเป็นแนวภูเขาไฟที่ทอดยาวใต้ทะเลสาบโมโนอูลสถานทูตสหรัฐอเมริกาจึงได้เชิญฮารันดูซีกุสสันนักภูเขาไฟวิทยาและนักธรณีเคมีชาวไอซ์แลนด์ผู้ทรงคุณวุฒิเข้ามาตรวจสอบเมื่อซีกุสสันเดินทางมาถึงในอีกหลายเดือนต่อมาเขาได้ทำการทดสอบหลายครั้งแต่กลับไม่พบหลักฐานการปะทุของภูเขาไฟไม่พบอุณหภูมิน้ำที่สูงขึ้นหรือสารประกอบกรรมฐานใดๆที่บ่งชี้ถึงกิจกรรมของภูเขาไฟจนกระทั่งวันหนึ่งขณะที่เขานำขวดตัวอย่างน้ำที่เก็บจากก้นทะเลสาบขึ้นสู่ผิวน้ำทันใดนั้นฝาขวดก็ระเบิดออกเหมือนกับเครื่องดื่มอัดลมที่ถูกเขย่าทำให้ซีกุสสันตระหนักได้ว่าน้ำในชั้นลึกของทะเลสาบนั้นอิ่มตัวอย่างยิ่งยวดด้วยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือ CO2 เขาจึงตั้งทฤษฎีว่านี่คือสาเหตุการเสียชีวิตเนื่องจากคาร์บอนไดออกไซด์ในสถานะก๊าซนั้นไร้สีไร้กลิ่นและหนักกว่าอากาศซึ่งอธิบายได้ว่าเหตุใดเมฆก๊าซจึงลอยต่ำติดพื้นดินและสังหารผู้คนทั้ง37รายได้อย่างรวดเร็ว
ซีกุสันอธิบายว่าทะเลสาบโมโนอูลเป็นความผิดปกติทางธรณีวิทยาที่แปลกประหลาดเขาเชื่อว่าหินหนืดใต้พื้นทะเลสาบได้ค่อยๆคายก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาสะสมอยู่ในชั้นน้ำด้านล่างที่เย็นและหนาแน่นกว่าปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นได้เพราะทะเลสาบตั้งอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรทำให้ภูมิอากาศอบอุ่นตลอดปีและไม่มีการผสมของชั้นน้ำตามฤดูกาลชั้นน้ำล่างจึงหยุดนิ่งทำให้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สามารถสะสมตัวภายใต้แรงดันสูงมานานหลายทศวรรษโดยมีชั้นน้ำอุ่นด้านบนทำหน้าที่เหมือนจุกไม้ก๊อกปิดกั้นไว้ซีกุสันจึงเรียกทะเลสาบแห่งนี้ว่าระเบิดเวลาที่เดินอย่างช้าๆและนิยามภัยพิบัติชนิดนี้ว่าภัยพิบัติทางธรรมชาติที่ไม่เคยมีใครรู้จักมาก่อนและมันมีศักยภาพในการทำลายเมืองได้ทั้งเมืองเลยทีเดียวในปี 1986 เขาได้ส่งผลงานวิจัยนี้ไปยังวารสาร Science วารสารชื่อดังในสหรัฐแต่วารสารได้ปฏิเสธบทความของเขาโดยให้เหตุผลว่าทฤษฎีของเขานั้นไกลเกินจริงอย่างไรก็ตามทฤษฎีของเขาก็ยังเป็นที่รับรู้ในวงแคบๆของนักวิทยาศาสตร์จนกระทั่งความจริงอันน่าสะพรึงกลัวที่หลายคนคงไม่อยากให้เกิดขึ้นนั่นคือทฤษฎีนี้ได้รับการพิสูจน์ด้วยเหตุการณ์จริงในอีกไม่กี่เดือนในเย็นวันที่ 21 สิงหาคม ปี 1986 ห่างจากโมโนอูลไปเพียง 100 กิโลเมตรทะเลสาบนีโอสซึ่งเป็นระเบิดเวลาอีกลูกหนึ่งก็ได้ปะทุขึ้นผู้รอดชีวิตเล่าว่าได้ยินเสียงดังสนั่นในช่วง 3 ทุ่มก่อนที่ภัยพิบัติจะเกิดขึ้นอย่างฉับพลันเมฆก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ปริมาณมหาศาลราว 1 ลูกบาศก์กิโลเมตรหรือ 300,000 ตันได้ระเบิดขึ้นจากทะเลสาบก่อให้เกิดปรากฏการณ์ที่มีน้ำพุ่งสูงเป็นลักษณะคล้ายเสาสูงถึง 100 เมตรและคลื่นสึนามิสูง 25 เมตรซัดเข้าชายฝั่งจากนั้นเมฆคาร์บอนไดออกไซด์ที่หนักกว่าอากาศได้พุ่งออกจากทะเลสาบด้วยความเร็วเกือบ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไหลเข้าถล่มหุบเขาเบื้องล่างและฆ่าชีวิตผู้คนเป็นรัศมีโดยรอบไปไกลถึง 25 กิโลเมตรเหตุการณ์ครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตรวม 1,746 คนและปศุสัตว์อีกกว่า 3,500 ตัวซึ่งมากกว่าเหตุการณ์ที่โมโนอูลถึง 50 เท่าผู้รอดชีวิตบางคนที่โชคดีอยู่บนที่สูงหรืออยู่ในพื้นที่ที่รอดพ้นจากก๊าซก็หมดสติไปนานถึง 36 ชั่วโมงก่อนจะตื่นขึ้นมาพบกับความจริงอันน่าสยดสยองว่าครอบครัวและเพื่อนบ้านของตนได้เสียชีวิตไปทั้งหมดแล้วก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มีคุณสมบัติที่ทำให้เป็นอันตรายถึงชีวิตแต่เนื่องจากมันหนักกว่าอากาศปกติ 1.53 เท่าจึงไหลลงสะสมในพื้นที่ต่ำและหุบเขาโดยความเข้มข้นที่อันตราย 5% ขึ้นไปจะเริ่มทำให้หายใจลำบาก10% ขึ้นไปอาจทำให้เสียชีวิตกระตุ้นให้เกิดอาการชักและหมดสติและ 30% ขึ้นไปทำให้หมดสติได้ภายในเวลาไม่กี่วินาทีสถานการณ์ในเหตุการณ์ทะเลสาบนีโอสเมฆก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มีความสูงเริ่มต้นที่ 100 เมตรเหนือผิวทะเลสาบและก๊าซไหลตามหุบเขาและพื้นที่ลุ่มต่ำแพร่กระจายไกลถึง 25 กิโลเมตรผู้ที่อยู่บนเนินเขาหรือพื้นที่สูงกว่าระดับก๊าซสามารถรอดชีวิตได้แต่ก็ต้องสูงกว่าระดับทะเลสาบอย่างน้อย 100-200 เมตรเทียบเท่ากับตึกราว 30-60 ชั้นเลยทีเดียวเคราะห์ร้ายที่หมู่บ้านนี้เป็นลักษณะอยู่ในหุบเขาที่มีทะเลสาบจึงมีผู้รอดชีวิตที่บังเอิญเดินทางออกจากพื้นที่เพียงแค่ 4 คนเท่านั้นภาพเหตุการณ์ที่นีโอสถูกบรรยายว่าราวกับวันสิ้นโลกสิ่งที่น่าขนลุกที่สุดคือความเงียบงันอย่างสิ้นเชิงนักวิจัยรายงานว่าไม่มีแม้แต่แมลงวันมาตอมซากศพเพราะเมฆก๊าซได้สังหารสิ่งมีชีวิตแทบทั้งหมดขณะที่น้ำในทะเลสาบได้เปลี่ยนจากสีฟ้าครามเป็นสีแดงสนิมเนื่องจากน้ำที่อุดมด้วยธาตุเหล็กจากส่วนลึกถูกดันขึ้นมาทำปฏิกิริยากับออกซิเจนนักวิทยาศาสตร์ที่เดินทางมายังทะเลสาบนีโอสต่างตระหนักในทันทีว่านี่คือการยืนยันทฤษฎีของชีกุสันและได้ตั้งชื่อภัยพิบัติชนิดใหม่นี้ว่าลิมนิกเออรัปชันสาเหตุการปะทุที่แน่ชัดยังไม่สามารถพิสูจน์ได้แต่ทฤษฎีที่เป็นไปได้มากที่สุดคือดินถล่มซึ่งรบกวนชั้นน้ำทำให้ชั้นน้ำที่อิ่มตัวด้วยคาร์บอนไดออกไซด์ถูกดันขึ้นสู่ระดับความดันที่ต่ำกว่าก่อให้เกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ที่ปลดปล่อยก๊าซพิษออกมาอย่างรุนแรงแม้ว่าการเสียชีวิตส่วนใหญ่จะเกิดจากการขาดอากาศหายใจจากคาร์บอนไดออกไซด์แต่ผู้รอดชีวิตบางรายก็มีรอยโรคบนผิวหนังซึ่งคาดว่าเป็นแผลกดทับที่เกิดจากการขาดออกซิเจนในเลือดอย่างรุนแรงสิ่งที่น่าตกใจที่สุดคือการปะทุทั้ง2ครั้งไม่ได้กำจัดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปจนหมดและมันยังคงสะสมตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในอัตราที่น่ากังวล
ทำให้นักวิทยาศาสตร์ต้องเร่งหาทางป้องกันการปะทุซ้ำหลังพิจารณาหลายวิธีในที่สุดพวกเขาก็เลือกใช้วิธีที่เรียบง่ายและมีประสิทธิภาพนั่นคือการค่อยๆลดแก๊สแบบควบคุมโดยการติดตั้งท่อจากชั้นน้ำลึกที่อิ่มตัวด้วยก๊าซขึ้นสู่ผิวน้ำเมื่อน้ำเริ่มไหลขึ้นแรงดันที่ลดลงจะทำให้คาร์บอนไดออกไซด์กลายเป็นฟองและแรงลอยตัวตามธรรมชาติของฟองอากาศจะขับดันน้ำให้พุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องเหมือนน้ำพุเป็นการสร้างการปะทุแบบควบคุมที่ทำงานได้เองโดยไม่ต้องใช้พลังงานท่อถาวรท่อแรกถูกติดตั้งที่นีโอสในปี 2001 และผลการดำเนินงานก็ประสบความสำเร็จอย่างงดงามทะเลสาบโมโนอูนได้รับการยืนยันว่าปลอดภัยโดยสมบูรณ์ในปี 2009 ส่วนทะเลสาบนีโอสในปี 2019 ก็ได้รับการยืนยันว่าแก๊สลดลงจนถึงระดับที่ปลอดภัยนี่คือชัยชนะครั้งสำคัญของวิทยาศาสตร์ในการควบคุมภัยพิบัติทางธรรมชาติที่ไม่เคยเป็นที่รู้จักมาก่อนอย่างไรก็ตามแม้ทะเลสาบทั้งสองจะปลอดภัยแล้วแต่ความเสี่ยงที่แท้จริงยังคงซ่อนตัวอยู่ที่ทะเลสาบคิวูซึ่งมีขนาดใหญ่กว่ามีประชากรหนาแน่นกว่าและเต็มไปด้วยก๊าซมีเทนที่ติดไฟได้ทำให้มันกลายเป็นระเบิดเวลาที่อันตรายที่สุดแห่งหนึ่งบนโลกและยังคงเป็นความท้าทายต่อไป